ครับมาพร้อมแพ็กเกจกันกระแทกครับพร้อมด้วยการ์ดครับแพ็กกันกระแทกเขาก็แพ็กเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปรีวิวรถเหล็กคลิปนี้ขอนำเสนอ Volkswagen T1 จาก Majorette นี่นะครับรถตู้วินเทจ VW T1 จาก Majorette ตู้ T1 คันนี้เป็นสีน้ำเงินครับน้ำเงินไม่เข้มครับจะว่าฟ้าก็ได้ครับตัวรถเป็นสีน้ำเงินข้างบนเป็นสีขาวครับและมีเซิร์ฟอยู่ข้างบนนะครับมาพร้อมแพ็กเกจกันกระแทกครับพร้อมด้วยการ์ดครับเอาไว้สะสมคู่รถครับแพ็กแบบนี้ส่วนตัวผมชอบนะครับมีการ์ดเอาไว้สะสมด้วยผลิต130720ครับเดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าครับมิมิแพ็กเลยครับแพ็กกันกระแทกเขาก็แพ็กเลยนี่ครับตัวรถการ์ดยังไม่ได้เลยครับอันนี้ตัวนี้เอาไว้ใส่รถเอาไว้วางก็ได้นะครับไว้ใส่รถแบบนี้ได้โอเคเลยนะครับเดี๋ยวการ์ดครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นตรงปกครับตู้T1สีน้ำเงินขาวครับด้านหลังครับการ์ดก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับนะครับก็ดูกันเอาเองนะครับมาคืออะไร0ถึง100กิโลเมตรนี่ภาษาอะไรคะเนี่ยอ่านไม่ออกจริงๆครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวรถกันดีกว่าครับนี่นะครับตัวรถT1ก็จะเป็นรถตู้เปิดท้ายได้ครับส่วนใหญ่กระจกใสรอบคันครับด้านหน้าครับโลโก้สัญลักษณ์ VW ครับดวงไฟเป็นแบบตากลมครับพลาสติกใสฝังเข้าไปครับกันชนหน้าเป็นสีเทาครับล้อเป็นล้อพลาสติกสีดำครับแม็กนี่ไม่เหมือนT1รุ่นอื่นครับเป็นแม็กซี่แบบนี้ครับครับท้ายก็เปิดได้ครับปิดได้ครับตรงนี้ไม่มีกระจกนะครับอย่าคิดว่ากระจกแตกก็เหมือนตามสไตล์ของเขาครับทำออกมาจะไม่มีกระจกอยู่แล้วนะครับอย่าคิดว่ากระจกแตกครับใต้ท้องรถนะครับ VW T1 DK086620 Majorette Made in Thailand ครับ Scale 1:59ครับข้างบนก็เป็นเซิร์ฟครับเซิร์ฟเหมือนในรถเต่าครับนี่ครับถอดออกได้ครับแต่ตรงนี้ไม่เคยถอดฮะถ้าถอดก็จะเป็นรูครับนะฮะมีที่เจาะเอาไว้ครับเห็นไหมครับจะมีรูอยู่เดี๋ยวค่อยหาเวลาลองงัดดูว่าจะเป็นยังไงครับสวยงามครับตัวนี้ก็เคยเจอครั้งหนึ่งอยู่ในล้อครับตอนประมาณเมษาปี63ครับแล้วก็ไม่ค่อยเจออีกเลยครับตอนนี้ก็มาเจอในแพ็คครับในแพ็คก็บ้านเรายังไม่มีขายครับก็ซื้อตามงานต่างๆครับก็จะมีคนเอามาขายครับในแพ็คก็ราคาเบาๆครับเหมาะสำหรับเก็บสะสมครับยังไม่ต้องรีบครับเวลามีงานมีอีเวนต์ก็จะมีพวกแบบนี้มาขายครับราคาถูกด้วยครับครับฝากไว้เป็นข้อมูลในการตามหานะครับครับและนี่คือ VW T1 จาก Majorette ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
We'll be right back.